สวัสดีครับมาไปชมโอ้มาที่เบาไปถ่ายไปนะ แกะกันป่ะ เนี่ย เขาจะ รูปขนาดจานมีให้สักใบนะ บนนั่น ครับนะครับเลย แกะราคาครับ ของกรอก แกะโดนราคาครับโอ้ไม่มาสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่บีเอ็มครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะแล้วเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาครับนะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะมาสวัสดีครับนะครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ถาดจะมินิมอลหน่อยนะครับนะสวัสดีครับนะครับนะนี่เป็นยังเนาะสวัสดีครับมาให้โทรศัพท์ให้ถ่ายก่อนมามาสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้จะเบาๆบางหน่อยนะครับมาเดี๋ยวกันนะอะไรวะ โอ้ มาสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับวันนี้อยู่ชั่วโมงนึงครับกีบบัวบุโตะนะครับนะนี่นะครับนะแช่น้ำมนต์นะครับเอา 9,500 แล้วกันมาสวยแชมป์เลยนะครับก๊อตมา 9,500 แล้วกันนะครับกีบบัวบุโตะครับนะแอดมินเอามาเรียงเลยมาครับ เต็ม เจ้าไทยบัดดีจ้า แล้ว มานะครับนะครับนะนี่ครับตั้งปิดไว้ที่ 9,500 แล้วกันครับแช่น้ำมนต์ครับสวยๆครับนี่ครับคลาสสิกเลยนะนี่ครับบุโตะแช่น้ำมนต์ครับนะครับกลีบบัวบุโตะนะครับนะนี่ครับ 9,500 ครับนะครับเหรียญชาวเขาครับมาชาวเขาจังหวัดอะไรครับนี่จังหวัดอะไรจังหวัดตากนี่หมายเลขสวยด้วยเลข 09เอาเท่าไหร่ดีเอาไปนะลูกค้าบางๆนะผมเอา 1,500 พอจังหวัดตากครับสวยๆต้องมี 2,000 บวกลบนะครับนะนี่ครับตั้งปิดไว้ที่นะครับนะ 1,500 บาทครับนะครับนะนี่ครับมาครับมาครับมานี่ครับมาครับนี่ครับมาครับวันนี้เอาแบบคิดๆหน่อยนี้นะครับวันนี้มีน้อยเอาบางๆพอครับนะนี่ครับมาครับจังหวัดตากตั้งปีไว้ที่ 1,500 ครับปู่ทวดวัดปราสาทเท่าไหร่เอ่ยปู่ทวดวัดปราสาทนะครับนะนี่ครับปู่ทวดวัดปราสาทนี่ครับปู่ทวดวัดปราสาทนี่พิมพ์ใหญ่นี่ใหญ่ปลายมนครับปู่ทวดวัดปราสาทใหญ่ปลายมนนะครับองค์นี้ตั้งปิดไว้ที่นะลูกค้าเอาไป 5,500 พอมา 5,500 บาทครับนี่มีหน้ามีตาครับนี่ดูง่ายๆครับดูนี่ครับดูครับคลาสสิกสุดๆครับนี่ด้านหลังโรยนะครับนะมีเม็ดแร่ครับนะครับนี่ครับมานี่ครับตั้งปิดไว้ที่นะครับ 5,500 บาทครับปู่ทวดวัดปราสาทปิดให้พี่วินเซลีครับโอ้กราบขอบพระคุณมากครับมาครับประเดิมรายการแรกให้น้องครับมาต่อมาครับนะมหาชนกนี่มหาชนกเอาพิมพ์เล็กก่อนพิมพ์เล็กไม่มีหนังสือนะลูกค้า
ผมขอนะเอาแบบคอร์สเดียวเลยนะแบบนี่นะกล่องเดิมๆครับตั้งปิดไว้ที่นะครับ ตอนในหลวงนะครับสวรรคตนะชุดหนึ่งเป็น10,000นะผมเอานะ 3,000 บาทพอครับมาครับตั้งปิดไว้ที่ 3,000 บาทนะครับนะนี่ครับนี่ครับนี่ครับเนื้อเงินสวยๆครับนะครับนะนี่ครับนี่ครับสวยๆครับนี่ครับลูกค้าดูครับนี่มาครับนี่ครับนี่ครับเนื้อเงินครับสวยครับนี่ครับมานี่ครับนี่ครับสวยๆครับนะครับนะมาครับมานะครับตั้งปีที่ 3,000 บาทส่วนมหาชนกใหญ่ครับลูกค้าครับนะครับมหาชนกใหญ่นะตอนแรงๆนะชุดละ 35,000ครับไม่มีกล่องไม่มีหนังสือนะเหรียญเปล่าๆนะเอาตั้งปิดไว้ที่ 8,500ครับมาครับ 8,500ลูกค้าครับแต่อยากได้เอางี้2,800พอครับมา 2,800ครับนะครับนะ 2,800 บาทครับนะครับนะนี่ครับ 2,800 บาทพอครับนะ 2,800ครับลูกค้านะครับนะนี่ครับนี่ครับกีบบัวเหรอกีบบัวพี่เอานะ 8,500แล้วกันมานะครับมาครับ 8,500แล้วกันพิมพ์ใหญ่เอา 8,000แล้วกันลูกค้ามาพิมพ์ใหญ่ 8,000แล้วกันครับนะ 8,000 บาทแล้วกันครับนะครับนะโอ้โหไม่ไหวว่ะพี่แจ็คขาดทุนเยอะจริงๆพี่ไม่แพงนะ 8,000แล้วกันครับพี่คาร์บอยพิมพ์ใหญ่ครับนะเลขขอ28แล้วกันครับมาเลข 2,800แล้วกันครับมาเบาๆบางๆพักเครื่องครับนะครับนะใหญ่มากำไรบางๆว่ะอ่ะพี่ทอมมี่กด1มากด1มาเก็บ15ก็ได้มาพิมพ์ใหญ่อันนี้พี่วินเซนต์ลีเดอร์ 5,500นะปวดประสาทนะวัดประสาทผมนี้นี่องค์ครับนะนี่อาปาเช่นี่สวยๆมีหน้ามีตาครับอาปาเช่วัดประสาทบุญวาสครับนี่นะครับกดจากนะครับเตารีดนับอาปาเช่ปี2505นะครับปู่ทวดนะครับนะเอาพิมพ์อาปาเช่ปู่ทวดนะครับมากดเลยนะครับนี่วัดประสาท06ตั้งปิดไว้ที่ 6,000 บาทครับนะครับ 6,000 บาทครับนะครับนะนี่ครับหน้าตาสวยๆครับนี่อาบาเช่ไม่ค่อยเจอนะครับนะครับเนื้อออกชมพูครับนี่ดูง่ายๆครับนะครับนะตั้งปิดไปที่ 6,000 บาทเหรียญเช่าเขาผมซื้อมา 1,200เอา 1,300แล้วกันนะมาเช่าเขาซื้อมา 1,200เอา 1,300มานี่ให้พี่แป๊กแล้วกันมาพี่แป๊กมากด1แล้วกันมาพี่แป๊กมาตามนั้นแล้วกันพี่มาต่อมาครับมานี่ครับเอานะครับนะเป็นตัวไหนนะครับนะเอาไงวะมาขายแล้วกันครับมาพี่นัทนายครับ 5,000 บาทครับมาครับจับให้ครับพี่มากด1มาครับพี่แป๊กนี่ 2,700นี่ 5,000 บาทครับนะครับนะปู่ทวดตรงไหนตรงไหนต่อวันนี้มีกระชับชิดหน่อยครับนะเหรียญปู่ทวดเหรอนะครับนะปู่ทวดเนี่ยหน้าแก่ครับเลี่ยมทองนี่เฉพาะทองทำมาก็ต้องมี 4-5 พันแล้วลูกค้าผิวลมดำยังสวยอยู่เลยนะนี่ครับเหรียญสวยคมลึกครับนี่ครับสภาพนี้นะครับสภาพเหรียญนะต้องมี 7-8 พันนะองค์นี้ครับเหรียญหน้าแก่ปู่ทวดนิยมนะได้หน้าแก่นะครับเหรียญนะครับเสมาปู่ทวดพิมพ์หน้าแก่ปี2506ครับนี่นะครับเฉพาะทองก็ 4,000 พระต้องมี 6-7 พันนะเอาไปนะข้อเดียวนะตั้งปิดไว้ที่ 10,000 บาทครับมาครับลูกค้าวันนี้นะครับสินค้าเรามีน้อยนะครับนะใช้สอยอย่างประหยัดเด้อนะครับนะนี่ครับ 10,000 บาทพร้อมทองไปเลยราคานี้โปรโมชั่นสุดสยิวกิ้วนะครับวันนี้นะครับในวันที่ฝนพรำครับนะครับนะนี่ครับดูเฉยๆได้ครับนะครับเป็นศึกษาราคาไปด้วยครับนะแชร์ครับขอบคุณมากครับเสียอัศนีครับยังมีลูกค้าเกาหลีโอ้โหแจ่มเลยครับนะครับขอเป็นไม่ใช่เงินวอนนะครับนะเอาเป็นเงินไทยแล้วกันนะเงินบาทครับนะครับเหรียญพ่อยอดนะครับองค์นี้ตั้งปิดไว้ที่เอาไปนะ 1,200 พอเนื้อนวะเด้อนวะโลหะนะครับนะ 1,200 บาทแดงๆแจ๊ดๆพี่แจ็คเอาอย่างนี้นะทอง 4,500 พระอันนี้ทอง 4,000 พระ 5,000ไม่มีที่ไหนแน่เอา 9,000แล้วกันพี่แจ็คครับ
9,000แล้วกันลดให้1,000พี่ลมดำยังสวยพี่แจ็คนะครับนะนี่ครับสวัสดีครับพี่ตอง3ครับนี่ครับลมดำยังสวยเลยนะครับนะแชร์ขอบพระคุณมากครับนะครับนะมาครับมานี่ครับโอ้โหจมูกโด่งเส้นหน้าผากคมชัดลมดำยังสวยนะลูกค้าครับมาครับนะโอ้ยบอได้นะครับนะขอ 9,000แล้วกันพี่ไม่แพงพี่แจ็คให้พี่แจ็คตัดสินใจก่อนแล้วกันนะครับนะพอหยอดให้ก๊อตครับก๊อตกด1มาครับพอหยอด 1,000 บาทครับขอบคุณมากครับก๊อตครับกอง1,200พ่อกระสีมครับนี่เหรียญระฆังกอง1,200ครับนี่นะครับนะระฆังกอง1,200ปี36ครับมหาราบครับเอาไป1,700แล้วกันมาจมูกโด่งสวยแชมป์โลกครับนี่เนี่ยเหรียญกอง1,200ครับนะครับนะเอามาครับ 9,000 ครับจัดให้พี่แจ็คก่อนครับนี่ครับนะครับนะนี่ก๊อตนี่พี่แจ็คครับมาจมูกโด่งปรี๊ดเลยนะ1,700นี่โด่งปรี๊ดเลยนะครับนะมา1,700ส่วนอันนี้นะเอา1,200พอสภาพจมูกนิดนึงโดนในบล็อกนะครับนะตั้งปิดไว้ที่1,200หรือใครยกคู่นะต่อรองมาได้เลยนะครับนะต่อมาครับระฆังเหรียญทรงระฆังหน้ากองพันครับได้ครับไปแล้วนะมาต่อมาครับแชร์แล้วครับพอหยอดครับขอบคุณมากครับเอาเลี่ยมทองไหมนี่ครับนางกวักหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับนางกวักพ่อมุ้ยวัดดอนไร่พระนางกวักนะขายได้ประมาณ 1,500 2,000 นี่แหละแต่เลี่ยมทองดิอย่างนี้ต้องทำมาต้องมี 5-6,000 แล้วกันนะนี่เป็นทอง90ครับทองโบราณนะครับนี่ครับเป็นทองโบราณเด้อนะครับนะตั้งปิดไว้ที่เอา 4,500 แล้วกันวันนี้อยากแบ่งให้ลูกค้าครับ 4,500 ปิด 1,500 พี่พระคุ้มครองครับเหรียญนี้นะ 1,500กด1หน่อยครับพี่พระคุ้มครองถ้าไม่ใช่กด2ครับนะครับนะไม่ทันนี่ครับปิดเกษม1,000ใช่องค์นี้ไหมพี่โชคชัยใช่องค์นี้ไหมนะครับนะพี่โชคชัยใช่องค์นี้ไหม1,000ถ้าใช่กด1หน่อยถ้าไม่ใช่กด2นะครับนะปูสิมเขียนวงมาครับปูสิมเขียนวงมาเอานี้นะคอเดียวเลยนะปี17นะ1,500พอมา1,500พอได้พี่แจ็คครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะพี่งานทองเนี่ยไปทำมาไม่มีต่ำกว่า 5,000 หรอกนี่เป็นนางกวักพ่อมุ้ยนะผมเอา 4,000 พี่แจ็คจบเลยนะห้ามต่อแล้วนะไม่ได้แล้วนะเพราะพระเนี่ยขายได้ประมาณ 1,500 อยู่แล้วนางกวักพ่อมุ้ยนะครับนะวัดดอนไร่ครับกีบบัวไม่ได้หรอกีบบัว 7,500 แล้วกันมาลดไป 2,000 กีบบัวแช่น้ำมนต์ครับสวยๆครับนี่ครับตะกุดเดิมๆครับเอา 7,500 แล้วกันครับนะครับนะจบครับ 4,000 นะครับขอโทษพี่บิชาทีนะครับนะนี่ครับต่อมาครับพระเลี่ยมทองพี่บิชาไม่ขออนุญาตให้พี่แจ็คก่อนแล้วกันต่อคนแรกครับมาต่อมาครับพระเลี่ยมทององค์สุดท้ายแล้วมานะครับอันนี้เป็นปกวัดอนงครับนะครับเจ้าคุณสุนทรนะครับนะปกวัดกัลยาขอโทษทีนะครับนะเจ้าคุณสุนทรวัดกัลยาครับนะเดี๋ยวหาสตอรี่ต่อเนื่องครับอันนี้เป็นปกเจ้าคุณสุนทรวัดกัลยาครับนี่สวยๆองค์หนึ่งนะครับสภาพนี้ต้องมีนะ 15,000 ถึง 20,000 น้อยมากนะที่จะติดหน้าติดตาเห็นไหมองค์นี้ติดหน้าติดตาครับ2460ครับนะครับนะพร้อมเลี่ยมทองครับเฉพาะทองก็ประมาณ 3-4 พันครับนี่ครับเจ้าคุณสุนทรวัดกัลยาครับนี่นะครับนะนี่ครับปก2460นะ100 กว่าปีนะครับหรือเรียกว่าปกวัดกัลยานะครับนะเป็นถือว่าเป็นปกยอดนิยมนะครับอยู่ในเบญจพระปกยอดนิยมเลยเนาะวัดกัลยาเนาะนะครับนะอยู่ในเบญจนะครับนะองค์นี้ตั้งปิดไว้ที่นะเอาไปนะลูกค้า 12,000 บาทพอครับยังไงก็เกินอยู่แล้วนะพระยังไงก็10,000 กว่าครับสวยๆพระไกลทองแชมป์ขายกันองค์หนึ่ง 30,000 นะปกวัดกัลยาครับ2460ครับพร้อมเลี่ยมทองครับมาครับมานี่ครับกลีบบัวเอา 6,000 จบพี่กลีบบัว 6,000 จบนะครับจบเลยไม่ใช่ 7,000 จบเลยพี่วินเนอร์ครับนะครับกลีบบัว 7,000 จบครับกลีบบัวแช่น้ำมนต์นะครับนะครับอันนี้เอา1,000แล้วกันเมื่อกี้มีคนปิดไป 1,500 องค์หนึ่งอันนี้เอา1,000 ทวนแล้วกันมีคนปิดคู่มา 2,500 ด้วยเมื่อกี้ปิดปกปิดปกไม่ใช่ครับปกเอานะครับต่อมาครับมาครับต่อมาครับปูซิมมีคนต่ออะไร
ปิดกีบ7,000ปกเอา11,000แล้วกันพี่ปกเอา11,000แล้วกันพี่วินเนอร์ครับปกวัดกาลยาครับนะเนี่ยดูง่ายๆเลยครับนะนี่ครับดูง่ายๆเลยครับพระดิบหิ่งบ้านๆครับ2460นะไม่ต้องไปหาไหนนะครับนะสวยๆอันนึง 2-3 หมื่นนะครับลูกค้าครับปกวัดกาลยาครับ2460พร้อมเลี่ยมทองยกซุ้มสีอย่างดีเลยครับมานี่ครับทองอย่างดีนะครับนะทองอย่างดีนะครับนะใช่พระคุ้มครองไม่นะกด1มาวะ บอหัน บอหันคนหนึ่ง ให้ มา รอบแล้ว มาบอกกด1มาขายคู่ดีกว่าเมื่อกี้มีคนต่อคู่ 2,500 มาขายคู่แล้วกันครับพี่ทัศนัยให้พี่ทัศนัยก่อนลูกค้าประจำผม 2,500อ่ะพี่ทัศนัยปักหมุดให้ละดูในหมุดมาอันนี้1,300พี่อะไรต่อมานะ1,3001,300ชาวเขานี่ต้องให้พี่นี่ก่อนแล้วกันครับชาวเขาปูสิม 1,000 บาทให้พี่คาร์บอยได้ครับนะปูสิม 1,000ขอโทษทีนะครับนะดีเลย์นิดนึงลูกค้ากลับขอไปนะครับนะปอจุดตรงนั้นปอแล้วก็อันนี้1,300พี่อะไรนะพี่ซัมวันเฮ้ยชาวเขาพี่วินเนอร์ต่อก่อนพี่วินเนอร์นี่พี่วินเนอร์ได้วินเนอร์1,300มาครับต่อมาครับกีบบัวนี่ก็พี่วินเนอร์นะ7,000กับ1,300พี่วินเนอร์คู่เลยมาต่อมาครับอะไรต่อดีลูกค้าถาม25เท่าไหร่ครับ25ขายยกเลยแล้วกันมาทีเดียวเลยนะปุ้มเดียวเลยนะเนื้อแร่3องค์นี่ครับเนื้อแร่4องค์นี่องค์ละ500ก็ 2,000แล้วนะมีเลี่ยมเก่าโบราณอีกองค์หนึ่งมาขายยกนะขายยกทีเดียวเลยผมไม่อยากแยกครับเดี๋ยวจดไม่ทันครับมาหมดนี่นะเนี่ยขายได้แน่เนื้อแร่เนี่ยครับองค์ละ500นะผมบอกเลยลูกค้า4องค์นี่ก็ 2,000ละเอาอย่างนี้แล้วกันนะเร็วๆนะผมเอาหมดเนี่ยเอา 3,000 บาทพอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10องค์ละ300ลูกค้าไปเดินสนามซื้อไม่ได้นะราคานี้นะองค์ละ300มีเนื้อแร่อยู่4องค์ครับนี่แร่4องค์แล้วเลี่ยมเดิมอีกองค์หนึ่งครับจบนะครับนะ 3,000 บาทมาใครเอาพิมพ์ปิดมาต่อมาครับนะครับนะ 3,000 บาทเอาปิดพี่วินเนอร์โอ้โหคนนี้นี่เน็ตเร็วจริงๆนะพี่วินเนอร์โอ้โหพี่คาร์บอยไม่ทันพี่ทอมมี่ธีรเดชไม่ทันครับโอ้โหบอกแล้วนะอย่าให้คนนี้เข้านะครับนะครับเข้าแล้วเป็นอันไม่ทันพี่ตอง5ไม่ทันพี่โจไม่ทันครับพี่ศรัทธาไม่ทันพี่จำเริญไม่ทันครับโอ้โหมาครับมาต่อครับเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินครับอันนี้เป็นปี12นะครับนะพี่ปรีชาครับเลี่ยมทองโบราณนะครับนะโหโคตรคลาสสิกเลยเนี่ยเลี่ยมแบบฟันปลาเนี่ยต้องมี 20-30 ปีนะครับนะนี่ปี12ครับสวยแชมป์โลกเหรียญตัดหูมานะแต่เหรียญไม่แพงหรอกขายได้ 1,000-2,000 ครับ 1,000-2,000 เนี่ยเอา 4,500 แล้วกันมาพี่ปรีชาพร้อมทองนะทองต้องมี2 กรัมกว่าแน่นอนครับแบบนี้นะนี่ครับต้องมี2 กรัมกว่าแน่นอนครับพี่ชายโอ้โหพี่วิษณุพิโรจน์ไม่ทันหมดเลยครับมานี่ครับสวยๆแชมป์โลกครับนะครับนะนี่ครับมาครับผิวไฟสวยๆครับอินโดจีนครับมาครับพิมพ์ A ครับสวยๆนะครับอินโดจีนพิมพ์ A ครับมาพระหลักยอดนิยมวันนี้เราครับนี่คือพิมพ์ท็อปสุดเลยนะครับนะอินโดจีนพิมพ์ A ครับนะครับนะนี่ครับโหจะมีขีดครับนี่ขีดนะครับพิมพ์ A นะครับนะองค์นี้นะถ้าต่อโค้ดนะครับสวยๆต้องมีองค์นี้นะครับต้องมี120,000 ถึง 150,000ครับพิมพ์ A นิยมสุดเลยนะครับอินโดจีน2485องค์นี้ไม่ต่อโค้ดนะครับแต่ได้พิมพ์ A นิยมสุดครับพี่เชิงลบครับพี่โฟกครับองค์นี้น้องตั้งปิดไว้ที่ 25,000 บาทครับพี่โหแต่หายากจริงครับตั้งแต่เล่นนี่ไม่ค่อยเจอพี่วิชา 4,000 นะจัดไปแล้วกันครับพี่วิชามากด1มานะครับขอบพระคุณมากครับพี่วิชาครับมากด1มาครับท่องกันมาครับนะต่อมาครับมานะครับ 25,000 บาทครับพระแบบผิวหิ่งๆบ้านๆนะนี่ใครไม่มีอินโดจีนพิมพ์ A นะครับสวยๆเป็นแสนนะครับนี่คือสุดยอดแล้วนะคุณเอาแบบนี้ใช้แทนได้ครับไม่ต่อโค้ดก็ผ่านวิธีปลุกเสกเหมือนกันครับเพราะว่าพระนะครับบางทีสร้างมาในจำนวนเยอะๆนะครับนะอาจจะมีหลุดมีหลงบ้างนะครับนะไม่ตอกนะครับนะเพราะพระจำหน่ายอยู่ที่วัดตั้งแต่จนถึงปี 2,500 นะครับนะพี่โฟกเอา 22,000 มาผมชอบพี่มีตัวเลขดีผมเอา 22,000 แล้วพี่โฟกลดให้ 3,000 พี่นะครับนะผมซื้อมา10,000ปลายๆนะบอกเลยนะครับซื้อมาเกือบ 20,000เอา 22,000 แล้วกันพี่โฟกอินโดจีนพิมพ์ A ครับนี่คือสุดยอดพระหล่อยอดนิยมแล้วนะอินโดจีนครับนะเอา 22,000 แล้วกันพี่ผมซื้อมาเกือบ 20,000แต่ไม่แพงนะ
ถ้าใครคิดว่าอยากจะได้เป็นศักดิ์ศรีนะครับผมบอกเลยนะว่าพูดเลยแล้วว่าศักดิ์ศรีพิมพ์ A นะครับสวยๆสภาพนี้ถ้าต่อโค้ดนะไม่ต่ำกว่า120,000แล้วกันนะผมกล้าเลยนะครับนะไม่ได้จริงว่ะพี่ไม่ได้จริงว่ะพี่เอา22,000แล้วกันพี่โฟกนะครับนะพระสวยไม่เข้าใจเลยนะครับผมเข้าใจพี่นะแต่ไม่ได้จริงทุนผมมาเกินจริงพี่โฟกนี่กราบขอจริงๆนะเอา21,000แล้วกันพี่21,000แล้วกันมาลดให้ 4,000เอา21,000แล้วกันพี่ไม่ได้จริงๆว่ะพี่โอ้แอบเสียดายนะเนี่ยพิมพ์ A ด้วยครับนี่คือพิมพ์นิยมสุดนะผิวหิ่งๆบ้านๆเลยครับพี่เอา21แล้วกันพี่ชายครับพี่โฟกนะเอา21แล้วกัน21,000แล้วกันพี่นะครับนะหาไม่ได้นะครับนะครั้งแรกเหมือนกันครับนี่คือองค์แรกในชีวิตผมกันครับพิมพ์ A นะครับนะขนาดนี้ครับนะ21,000ครับอินโดจีนนะครับนะองค์นี้ถ้าตอกนี่คุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะครับนะเอาอย่างนี้ครับเอาอย่างนี้นะไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องแย่งกันนะผมเอาบางๆนะกำไรบางๆนะเอา20,000จบพี่20,000จบเลยตอนนี้เลยครับจบไปเลย20,000 บาทลดให้ 5,000โอ้โหนี่ไม่ลดเยอะขนาดนี้นะครับปกตินะครับนะพี่โฟกครับซื้อกลับที่โลกนะพี่อันนี้นี่สุดยอดอินโดจีนพิมพ์ A ครับนิยมสุดครับ20,000 บาทแล้วกันพี่พระเดิมๆครับหิ่งๆเลยนะบ้านๆครับพี่เนี่ยบ้านๆเลยหิ่งๆเลยไม่ได้ผ่านการใช้เลยพี่ดูหิ่งๆเลยครับนะรับประกันเลยว่าเดิมครับนะครับที่มาดีนะครับนะนี่ครับโอ้โหเนื้อเหลืองอมเขียวสวยนะครับพี่โฟกสวยมากพี่ ลดไป 5,000นะครับน้องขอ 20,000แล้วกันพี่อีกนิดครับพี่อีกนิดครับมาขายก็ขายครับมาจัดไปครับมา 19,000ครับอ่ะให้พี่โฟกไปกด1ให้น้องชายหน่อยครับนะพี่โฟกครับมา19,000พี่โต้งถ้าจะ20,000ไม่ทันพี่โอ้ยจ้าไปเลยพี่มานะครับนะต่อมาครับเหรียญเสมาปูโต๊ะครับผิวไฟสวยแชมป์ครับนะครับนะแชมป์โลกครับดูครับแดงแจ๊ดครับดูครับโอ้โหดูครับแดงแจ๊ดนะครับนะสวยแชมป์โลกนะเอา10,000ตั้งปิดไว้ที่เอา18,500แล้วกันครับนี่ครับ 18,500 บาทครับสวยแชมป์นะครับนะเหรียญเสมาปูโต๊ะครับผิวไฟสวยแชมป์ครับลูกค้าดูนะครับนี่ครับ18,500ครับดูเดี๋ยวดูผิวไฟของลูกค้านี่ครับสวยจริงๆครับนะครับนะนี่ครับไม่ติงนังนะครับนี่ครับไฟสวยเดิมๆครับ 18,500 บาทครับองค์นี้ครับนะครับนะนี่ครับมานะครับนะต่อมาครับมาเหรียญพระแก้วครับมาเหรียญพระแก้ว2475ครับแดงแจ๊ดเลยนะเนื้อทองแดงครับตั้งปิดไว้ที่เอา 3,200 ครับส่วนองค์นี้เอา2,800นี่3,200กับ2,800นะครับนะนี่ครับคู่เท่าไหร่นะ3,200กับ2,800คู่ 6,000 คู่ 6,000 บาทครับนี่องค์ละ 3,000 คิดง่ายๆถ้าซื้อคู่ครับยกคู่ 6,000แล้วกันครับนะแดงแจ๊ดนะครับกับนิ่งๆบ้านๆ1องค์ครับนะครับนะออกมาครับเหรียญระฆัง16เท่าไหร่ครับระฆัง16ตั้งปิดไว้ที่นะเอา 5,500แล้วกันครับ10โทตัดเงินครับนะ10โทตัดเงินได้ตัดเงินนิยมด้วยครับนะนี่ครับ10โทเห็นไหมมีขีด2ขีดด้านหลังจะเป็นตัดเงินนะครับนะมาเอาคู่อันนี้ผมเอา58ได้ไหมลูกค้าลดไป200ได้ไหม58ได้ไหมลดไป200ได้ไหม58ได้ไหมครับคู่ 5,800 ได้ไหมลูกค้าลดไป200ครับโอ้ไม่ถึง 3,000นะเนี่ยระฆังพี่พระคุ้มครองระฆัง 5,000 ได้ไหมพี่58ปิดครับพี่วินเนอร์ครับมาจัดไปพี่มากด1ครับพี่วินเนอร์ครับสวยๆครับมาประจำวันเท่าไหร่ครับพี่เอประจำวันเจ้าคุณศรีสวนวสุทัศน์นะครับนะ
องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์สมาธิหายากมากๆพระไม่ได้ผ่านการใช้นะครับนะโอ้โหพี่วินเนอร์นี่เน็ตเร็วจริงๆนะครับนะคนนี้นี่โอ้โหสู้ใจขาดเลยครับคนนี้นะนี่ครับผิวหิ่งๆเดิมๆบ้านๆครับนะครับนะมีปากมีหน้าตาลำไรครับตั้งปิดไว้ที่ 3,500 แล้วกันครับลูกค้าครับเหรียญหล่อประจำวันเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ครับมาอันนี้45ผมให้พี่พาคุ้มครองแล้วกันมากด1มาพี่พาคุ้มครองมากด1ครับตะกี้แกไม่ได้เมื่อกี้พี่ไม่ได้นะพี่ไม่ได้กด1ให้ผมอ่ะพี่พาคุ้มครองกด1มาครับราคา 4,500 ครับส่วนอันนี้คนนั้นได้พี่อะไรนะต่อผมมา1,000ปู่สิมชื่ออะไรนะปู่สิมใครนะปู่สิมใครต่อผม1,000เมื่อกี้นะเอาไปด้วยยันมีจดไม่ทันพี่คาร์บอยได้พี่คาร์บอยได้อ่ะปู่สิมพี่คาร์บอยมานะครับนะผมปรับหมดเดอร์นะครับนะปิดครับ 3,500 ครับนะครับนะโอ้โหพี่ตอง3ครับมาเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ครับมาครับ 3,500 ครับต่อมาครับอันนี้เป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งนะปู่หน่ายปลูกเสกนะครับสมัยก่อนขายได้องค์หนึ่ง 2-3 พันนะเอา500แล้วกันมาปู่หน่ายครับมาปู่หน่ายครับนะครับเมื่อกี้กด1แล้วครับองค์แรกโอ้มันไม่ขึ้นคอมเมนต์ครับพี่พระคุ้มครองกราบขออภัยนะเดี๋ยวรายการหน้าน้องลดให้พิเศษครับพี่นะครับขอโทษทีเฟซบุ๊กปิดกันนะครับพิมพ์คำว่า GG มาด้วยนะลูกค้าเดี๋ยวบางทีมาเดี๋ยวรอครับปิดตาเอาเลยนะครับนะพี่วินเนอร์เล่นงานแล้วครับพ่อหน่ายพี่แดงไม่ทันครับโอ้โหเน็ตเร็วจริงๆนะครับนะครับเอานี่ดีกว่าเดี๋ยวบวกบางพี่โคเซียนเก่าจริงไม่ทันครับพี่ลิงไม่ทันครับมาครับนี่เป็นนะครับนะพระชัยพระครูสอนวัดมักกะสันครับ2484ครับสวยๆองค์หนึ่งต้องมี 4,000 บวกลบครับสภาพน่ารักใครอยากไว้ใช้ไว้ดูเนื้อไหมนี่รูปหล่อ24กว่าไม่มีท่านเจ้ามาว่า3ปื้มนะครับนี่คุณเอาพระชัยพระครูสอนวัดมักกะสันใช้แทนได้ลูกค้าดูง่ายๆเอา 1,700 พอมาตั้งปิดไว้ที่ 1,700 บาทพอครับนะสวยๆนี่ใครได้วินเนอร์ไม่ใช่เหรอวินเนอร์เท่าไหร่500มาครับนี่ครับตั้งปิดไว้ที่ 1,700 บาทครับกะลานะครับนะนี่โอ้โหเดิมบ้านๆครับบ้านๆจริงๆครับกะลานี่เป็นของร้านนานะครับนะนี่ครับร้านนานะครับนะนี่ครับกะลาร้านนาซื้อพี่เบียร์บางบัวทองมาพี่ออสเห็นแล้วมั้งนะครับนะกะลาร้านนาครับองค์นี้เอา 7,500 นะเนื่องจากเป็นขนาดที่ไซส์เล็กมากแล้วห้อยคอได้ปกติเราจะเจอไซส์แบบขนาดใหญ่นะครับนะตั้งปิดไว้ที่ 7,500 ครับอันนี้เป็นกะลาล้านนานะครับนะนี่ครับจะเป็นจานแบบนะครับล้านนานะครับนี่ครับและเป็นไซส์ที่หายากนะครับนะไซส์เล็กนี้ไม่ค่อยเจอนะครับนี่ครับกะลาเก่าล้านนาครับนี่ครับด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงนะครับนะนี่ครับไว้แก้นะครับนะจะมีทั้งกลางวันกลางคืนสุริยุปราคากับจันทรุปราคาครับเป็นของล้านนานะครับนะมาต่อมาครับกรมตำรวจเท่าไหร่ครับมากรมตำรวจเนื้อเงินขัดเงาครับสวยแชมป์เลยนะวันนี้ครับตั้งปิดไว้ที่นะพร้อมกล่องเอา 7,500 แล้วกันครับนะครับนะ 7,500 แล้วกันลูกค้าครับนี่ตั้งปิดไว้ที่ 7,500 บาทจมูกโด่งแชมป์ครับดูครับโด่งแชมป์ครับโอ้โหโด่งจริงนะหมายเลขครับ473-788ครับอิโดจีนไปแล้วครับนะครับนะกรมตำรวจ 7,500 พี่วินเนอร์ครับจัดไปครับพี่โอ้โหมาพี่วินเนอร์กด1น้องชายหน่อยนะครับนะมาครับต่อมาครับเหรียญปูดุลครับหลังช้างครับ 7,000 พี่แป๊กไม่ทันครับพี่แป๊ก3 แผ่นดินไม่ทันครับพี่มาครับนะครับนะมานะครับช้างหมอกครับหลวงปูดุลสวยแชมป์นะพี่จัดเอา 3,500 แล้วกันพี่แชมป์โลกครับเหรียญช้างหมอบหลวงปูดุลนะครับวัดบูรพารามครับนะครับนะนี่ครับโอ้โหนี่นะอย่าช้านะครับลูกค้าครับมาครับนี่ครับสวยแชมป์โลกครับโอ้โหพี่ปอนไม่ทันครับผมตำรวจครับพี่ปอนไม่ทันพี่แป๊กไม่ทันครับพี่วินเนอร์ได้ครับนี่ครับสวยแชมป์โลกครับผิวจี๊ดเลยครับนะนี่ครับจุดตำหนินะดูรู้ยังครับนี่นะเห็นไหมเป็นฟันเฟืองลูกค้าเห็นไหมครับนี่ครับตัวตัดนะคุณสังเกตนะนี่ครับนี่คุณเห็นไหมจะเป็นฟันเฟืองลูกค้าเจอไหมเห็นไหมเป็นร่องฟันอย่างนี้แท้เลยนะครับนะนี่เห็นไหมแท้เลยนะครับนะโหทุนน้องมา 3,000 แล้วตรงๆกำไรหลักร้อยเลยลูกค้า 3,500 ได้ไหม 3,400 แล้วกันมานะครับ 3,400 มา 3,400 ลดให้100
กันตายลูกค้าแต่สวยจริงไม่สวยนี่ไม่สวยบอกไม่สวยเลยกล้าพูดเลยสวยจริงดูผิวครับโอ้โหไปหาที่ไหนลูกค้านี่ครับ3-4แล้วลูกค้ากำไร400บางๆผิวแชมป์โลกการันตีเลยครับไม่สวยบอกไม่สวยสวยบอกสวยครับนะนี่ครับ3-4ปิดให้ก๊อตครับมาครับตอบลืมบอกลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าจะไม่รู้นะองค์นี้ต่อ2โค้ดนะนิยมนะปกติมีต่อโค้ดเดียวด้วยนะอันนี้ได้2โค้ดนิยมครับมาครับน้องก๊อตได้พี่ไก่ไม่ทันพี่545ไม่ทันพี่วินเนอร์ไม่ทันครับ25ศตวรรษนะโด่งอย่างนี้ไม่เจอนานแล้วนะเอา900แล้วกันมาดูจมูกครับจมูกดูสันเป็นคมเส้นผมนะอะไรครับนี่ครับทำเพื่อได้ผิวประหลอดสวยครับลูกค้า900ครับจมูกโด่งครับดูจมูกอย่างกับณเดชน์ครับปิด900พี่วินเนอร์ครับโอ้โหมาแรงจริงๆครับมาครับพี่สมเป้ไม่ทันครับมาเอานี่ดีกว่าเหรียญดอกจิกครับปี2496ใครเกิดวันพุธยกมือหน่อยครับใครเกิดวันพุธกดหัวใจหน่อยเกิดวันพุธอันนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับลูกค้าครับนี่เหรียญประจำวันครับหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาครับ2496หลังยันใบพัดครับหลวงพ่อจาดปลุกเสกนะเหรียญรุ่นแรกพ่อจาดนะครับเหรียญรุ่นแรกพ่อจาดครับสวยๆเท่าไหร่จอเจริญลาภเหรียญเป็นล้านนะครับหลายท่านไม่รู้นะเหรียญเป็นล้านนะครับนะอะไรครับผ่านคืออะไรครับพี่ผ่านคืออะไรครับพี่วินเนอร์บอกก่อนผ่านคืออะไรไม่เอารายการไหนครับเหรียญพ่อจาดครับตั้งปิดไว้ที่ 1,200 บาทครับไก่ทองสวยแชมป์โลกครับลูกค้าครับมา 1,200 แล้วกันครับสวยแชมป์โลกครับมาแชมป์โลกครับสวยแชมป์ครับมาผ่านเอานะครับนะ 1,200 ครับมากด1มาครับปิดให้พี่วินเนอร์ครับ 1,200 ครับมาครับโอ้พี่ทอมมี่ไม่ทันครับมาครับพี่ลิงไม่ทันครับมาครับต่อมาเลยนะต่อไหมต่อเลยนะเสมาปุโต้นะครับเอา18,000แล้วกันลูกค้าลดไป500ครับผิวไฟสวยแชมป์โลกเลยนะนี่ครับสวยแชมป์โอ้โหพี่บอลไม่ทันครับมือลั่นนี่คือยังไงครับมือลั่นนี่คิว2รอเลยนะคิว3คิว4รอเลยนะพี่สุรศักดิ์พี่บอลไม่ทันครับนะครับนะนี่มีแซวมือลั่นด้วย มาครับต่อมาครับมานี่เหรียญหล่อนะครับนะนี่ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยครับนี่เหรียญหล่อพระคันธราชหลวงพ่อน้อยวัดนะครับธรรมศาลาปี2500ครับนี่ครับนะครับเหรียญหล่อหน้าเสือพ่อน้อยรุ่นแรกสวยๆนะขายกันเท่าไหร่เหรียญละ100,000 กว่าครับเหรียญหล่อนะหน้าเสือพ่อน้อยรุ่นแรกนะนี่เอาหล่อกลีบจำปาไปครับพ่อน้อยปี2500ครับเนื้อทองเหลืองนิยมหายากครับตั้งปิดไว้ที่ 2,500 ครับนี่ครับมาครับ 2,500 บาทครับนี่นะครับค่าแป้งเดิมๆครับดูนี่ครับลองประกบสวยๆครับดูนี่ครับสวยๆครับปิดหล่อ 2,500 ครับจัดไปครับพี่มาครับนะครับนี่ครับนะครับนะต่อมาครับนี่ครับอันนี้เป็นนี่จะมีคนรู้จักไหมเนี่ยนะครับโอ้โหพี่ตอง3ไม่ทันครับนะครับโอ้โหมาครับต่อมานะครับอันนี้เป็นนะครับลูกค้ารู้จักไหมอันนี้เขาเรียกว่าเป็นกลีบบัวเจ้าคุณสุนทรวัดกัลยานะครับจะสร้างในปี2474ครับพระเก่านะนี่คนที่สร้างปกวัดกัลยานี่สวยๆ 3-4 หมื่นนี่คนสร้างคนเดียวกันนี่คนที่สร้างปกวัดกัลยานะครับเจ้าคุณสุนทรกันครับอันนี้เป็นพิมพ์กลีบบัว2474เอา500แล้วกันมาพาดีราคาถูกครับ500นี่ถูกไปไหมไม่รู้อะถูกไปก็ขายไปเถอะนะครับนะ500ครับนะครับต่อมาครับมานะครับต่อมานี่ศรีวลีครับเนื้อขาววัดปราสาทหายากสุดๆปกติเราเจอแต่เนื้อนะครับนะเจอแต่เนื้อดำครับนะครับนะเนื้อเทาเยอะศรีวลีวัดปราสาทบุญยวาสครับเอาไป 1,200 พอครับมาครับตั้งปิดไว้ที่ 1,200 ครับกีบบัวพี่วินเนอร์ได้ครับพี่วินเซนต์ลีไม่ทันพี่เนหล่มศักดิ์ไม่ทันพี่ลิงไม่ทันครับโอ้โหเอาเลยเว้ยเน็ตเจียงใหม่เลยจะเน็ตเจียงใหม่จะสู้ได้กว่านี้ไอ้ลิงนะครับนะ ไอ้ลิงโถลิงโจมนะครับเดี๋ยวพี่ลิงจะส่งนะครับศรีวลีเอา 1,200 นะครับวัดปราสาทบุญยวาสครับนะครับนะนี่ครับเนื้อขาวครับนะครับสวยๆครับหายากนะพิเศษนิยมครับไม่ค่อยเจอครับนะต่อมาครับมา
ต่อมาครับมาเหรียญครูบาศรีวิชัยครับมาครูบาศรีวิชัยครับสมเด็จเจ้าคุณสุนทรไม่มีเลยครับพี่นีเหรียญครูบาศรีวิชัยครับหลังยันน้ำเต้านะสวยๆองค์หนึ่งนะครับ30,000นะกระไหลทองแชมป์ครับสภาพนี้ตั้งปิดไว้ที่ 2,500แล้วกันมานะครับยังเห็นเลือนๆลางๆครับหลังยันน้ำเต้านะ24กว่าครับนะสิวเรียว1,000นึงกันมาสิวลีวัดประสาทครับตั้งปิดไว้ที่ 1,000 บาทครับลูกค้ามา 1,000แล้วกันครับนะครับนะไม่กดปิดทำไมวะ16แล้วมา16นาทีมาพี่ชานาครับ800ครับ1,000ขอโทษที1,000ครับต่อมาครับอันนี้เป็นนะครับเหรียญหน้าเนนพ่อเกษมครับปี2514นิยมนะครับนิยม2ไม่แตกครับแล้วเป็นนิยมยังไงครับบล็อกนิยมหลังวงเดือนด้วยนะครับนี่คือหาโคตรยากเลยลูกค้าผมบอกเลยเหรียญหน้าเนนนะครับเจอเหรียญหน้าเนนบล็อก100 เหรียญนะเจอนิยมสัก40เหรียญนะแล้วจะเจอวงเดือนนะครับประมาณ10 ถึง 15 เหรียญแค่นั้นครับแบบมีวงเดือนนะตั้งปิดไว้ที่ 2,500แล้วกันครับนะครับนะมาครับนะครับหิ่งเดิมบ้านๆครับนะครับนะเหรียญหน้าเนนปี2514ครับนะครับนะหลังวงเดือนครับนะครับนะพี่ตอง3ครับกราบขออภัยครับเอาหน้าจอน้องขึ้นก่อนนะครับนะนี่ครับผิวหิ่งนิยมบ้านๆครับดูครับ2ไม่แตกครับหลังวงเดือนครับตั้งปิดไว้ที่ 2,500 บาทครับนะครับนะหิ่งบ้านๆจริงๆครับต่อมาครับวัดหัวควงครับมาพระรอดหัวควงปี2503นะครับหลวงพ่อเกษมปลุกเสกครับเอา 2,200 ได้ไหมพี่อ้นลดไป300พี่อ้นอีกนิดได้ไหมครับพี่ชายครับพี่อ้นครับ 2,200 ได้ไหมโหมันหายากจริงพี่บ้านๆครับนิ่งๆนะครับนะพระรอดหัวควงปี2503เนื้อเมฆพัดครับนะครับพ่อเกษมปลุกเสกนะตั้งปิดไว้ที่ 1,000 บาทพอครับมาครับตัวจริงเสียงจริงไม่ค่อยเจอนะครับนะปัจจุบันครับมาตั้งปิดไว้ที่นะครับนะ 1,000 บาทครับ10,000มีไหมครับคืออะไรครับ10,000พี่เองครับนะครับนะโอเคครับพี่ปิดให้พี่อ้นครับขอบพระคุณมากครับนะครับนะต่อมาครับกลับเจียงใหม่ก็เหรียญครูบาครับปี37ครับนี่ครับนี่ครับหลังตาช่างนะครับนะตั้งปิดไว้ที่700 บาทครับนะครับนะเบาๆครับเหรียญครูบาศรีวิชัยปี2537ครับลูกค้าดูครับโอ้มันปูสวยๆครับมา700ครับอันนี้2,200พี่อ้นครับนี่ครับมา 1,000มีไหมครับ 1,000มีไหมครับคืออะไรครับพี่จะยืมตังค์ผมด้วย 10,000มีไหมครับคืออะไรครับพี่ทวีต้อมไปครับนะอันนี้เป็นนะครับของมูลนิธิคนตาบอดสร้างนะครับถวายในหลวงรัชกาลที่9ครับนะครับเรียกว่าองค์พระพุทธชินราชจำลองนะครับนะนี่ครับปลูกเสกโดยนะครับเกจิคณาจารย์ดู399รูปพี่พูดตรงๆนะปัจจุบันนะนิมนต์มานะครับนะพูดตรงๆนะครับ100 รูปนี่ยังยากนะครับนี่ครับ399รูปพี่ไปอ่านนะครับนะมีเกจิไหนปลุกเสกด้วยนะครับนี่ชินราชนะครับอันดับแรกนะครับนะต้องมีสมเด็จญาณสังวรนะครับนะนี่ครับมานี่ครับชินราชนะครับคนตาบอดเนื้อเงินนะครับนะสวยกล่องเดิมๆเลยนี่เนื้อเงินด้วยนี่สวยมากเอา 2,000 บาทแล้วกันมากล่องเดิมๆครับนะครับในหลวงพระรัชกาลที่9นะครับกรุณาโปรดสร้างนะครับนะนี่ครับสวยๆมากครับดูครับหัวควง800พี่เชษโชคชัยอาจารย์ไปครับพี่มาครับมากด1มาครับพี่ชายครับนะนะครับเอาเหรียญเพิร์ดไหมหมดแล้วนะวันนี้ขายแบบเบาๆพอลูกค้าครับโอ้ยขอโทษนะครับนะมาครับ 2,000 บาทพี่อาคมตูนครับมากด1น้องชายหน่อยครับนะขอบคุณมากครับต่อมาครับครูบาข้างหน้าเนื้อเงินครับใครเล่นไหมเอา1,000แล้วกันมาครูบาศรีวิชัยนะครับจุนฉลอง700 ปีครับเชียงใหม่ปี39นะเนี่ยนะครับนะมาครับพี่เช่นครับเช็คโชคชัย800องค์นี้ครับมาหัวควงไปไหนล่ะมาครับตั้งปิดไว้ที่ 1,000 บาทครับครูบา 1,000 ครับพี่วินเนอร์กด1มาครับนะครับนะขอบพระคุณมากครับพี่ชายครับมาครับมาต่อมาครับนี่ครับเอาอะไรเหรียญปุโต้ไหมเหรียญปุโต้ไหมปุโต้ปี38ไม่ทันนะเนื้อเงินเหรียญกลมใหญ่ครับหลังพปลสกครับวัดประดู่ชิมพีเลยนะเอา1,500แล้วกันมาใคร
ายราคาเนื้อเงินครับมาใครเอาไหมเหรียญเพิร์ดใหญ่นะครับเหรียญกลมใหญ่นะครับนะรวยๆครับพี่โกคาโกลาครับขอบคุณมากครับนะครับนะมาครับ1,500พอครับนะครับนะนะครับนะครับนี่ครับมาครับนี่ครับ1,500ครับปิดให้พี่วินเนอร์ครับ1,500ครับโอ้โหพี่สุทัศน์ไม่ทันครับพี่ทวีไม่ทันครับมาครับนะครับต่อมาครับนะครับต่อมามีอะไรครับปากน้ำปากน้ำรุ่น4สวยแชมป์โลกนะรุ่น1กับรุ่น3สวยๆอันนึงหลักแสนนะครับนะติดหน้าติดตาหลักแสนไปแล้วนะครับรุ่น1กับรุ่น3นะปากน้ำรุ่น4หน้านางนิยมครับนี่พิมพ์หน้านางนิยมสุดนะสวยแชมป์โลกนะดูครับไม่มีแล้วนะมีองค์เดียวนะตั้งปิดไว้ที่ 3,000 บาทครับดูหลังยันต้องลึกๆอย่างนี้ครับเป็นเหลี่ยมๆหน่อยแบนๆหน่อยครับนี่เห็นไหมแบนๆหน่อยครับนี่ครับตั้งปิดไว้ที่นะครับ 3,000 บาทครับลูกค้านี่ครับดูหน้าตาเด้งๆเลยครับดูครับมาครับมา 3,000 บาทมาครับแชมป์โลกครับดูครับปนโปเลยนะนี่ครับปิดปากน้ำพี่สุรศักดิ์ครับมาครับกด1นะครับพี่สุรศักดิ์ครับนะครับ 3,000 บาทครับต่อมาครับมาเหรียญเพิร์ดพ่อเกษมครับมาเหรียญเพิร์ดนะครับมาเหรียญเพิร์ดกลมใหญ่พ่อเกษมครับนี่นะจะมีใหญ่ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กขนาดเถียงกันนิดเดียวครับลูกค้านี่ครับเหรียญเพิร์ดพ่อเกษมครับเนื้อเงินนะสวยๆนะครับนะนี่นะครับนะปี37พ่อเกษมปลุกเสกครับเอาองค์ละ1,700แล้วกันลูกค้าครับมา 1,700 บาทมีอยู่2องค์ครับนะครับเนื้อเงินครับปากน้ำพี่วินเนอร์ไม่ทันพี่นพไม่ทันครับสวยนะดูเนื้อเงินขนาดไม่ใช่เล็กนะลูกค้าขนาดใหญ่เลยนะองค์ละ 1,700 บาทมีแค่2องค์ครับพิมพ์ใหญ่มาใครรับพิมพ์ปิดมาครับส่วนองค์นี้จะขนาดย่อมมาหน่อยครับนะขนาดประมาณใหญ่กว่าเหรียญ10แล้วกันนะครับนะใหญ่กว่าเหรียญ10นะครับนะอันนี้เอาองค์ละนะครับนะนี่ครับเอาองค์ละ 1,200 ครับพิมพ์เล็กครับนี่ครับองค์ละ 1,200 นี่ครับคู่ 2,400 อันนี้เอาคู่ 3,000 แล้วกันมาปิดพ่อเกษม 3,000 มาจัดไปพี่วินเนอร์ครับมา 3,000 คู่นี้นะพิมพ์ใหญ่ครับมานะครับนะนี่ครับพี่นพไม่ทันพี่นัทไม่ทันนะครับนะปิด 1,200 ครับนะครับปิด 1,200 พี่อาคม1องค์นะองค์นี้นะกล่องสีน้ำเงินนะ 1,200 1องค์หรือว่าปิดคู่เลยไหมพี่อาคมเดี๋ยวลดให้200แล้วกันนะปิดคู่ 2,200 แล้วกันมาเอาคู่เลยไหมเอา 2,200 พอองค์ละ 1,100 พอครับเงินครับหรือว่าองค์เดียวก็ได้ครับมาต่อมาครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเงินหน้าทองคำนะครับนะเงินหน้าทองคำนี่จะหายากนะครับหน้าทองคำนะครับเงินสวยๆก็ 1,500 หน้าทองคำนะครับนะไม่รู้จะขายเท่าไหร่คู่เลยพี่อาคมบอก 2,200 มาครับคู่อะไรอย่างนี้หน้าทองคำใหญ่กับเล็กนะเอาไปเป็นเซตเลยไหมผมจะได้ไม่แยกครับเซตเนี่ยหน้าทองคำทั้งคู่เลยนะเอา 7,000 แล้วกันมาแต่ถ้าแยกนะครับเล็กเอา 3,500 ใหญ่เอา 6,000 ใหญ่เอา 5,500 แล้วกันนะครับนะแต่ถ้ายกคู่เอา 7,000 เล็ก 3,500 ใหญ่ 5,500 มาคู่ 7,000 เป็นหน้าทองคำนะครับเงินหน้าทองคำนะคู่ 7,000 บาทครับนะครับเหรียญเป็นเหรียญเพลิสนะครับเหรียญจักรศาสตร์นะครับนะหน้าทองคำนะครับนะคู่ 7,000 ครับนะครับนะ 7,000 นะครับนะ 7,000 นะผมแถมทองแดงให้2องค์นะใครปิด 7,000 นะมาทองแดงเนี่ยขายได้นะครับ500ประมาณนะครับนะ 3-500 เนี่ย 7,000 บาทยกไปเลยเซตเนี่ย 7,000 เงินหน้าทองอุ้ยขนาดไม่ใช่เล็กๆนะลูกค้าเดี๋ยวผมวางบนฝ่ามือให้ดูนี่ครับดูขนาดไม่ใช่เล็กๆนะดูครับนะครับนะเป็นเหรียญกลมขนาดใหญ่นะครับนะใหญ่กับเล็กนะครับนะแถมทองแดงให้2องค์เอา 6,500 แล้วกันมา 6,500 มา 6,500 มีใครเอาไหม 6,000 แล้วกันครับ 6,000 บาทครับนะครับนะพระครูสอนซื้อมา 1,300 ครับเอา 1,500 ได้ไหมพี่ต้อมครับมากำไรสัก200ครับพี่มาเดี๋ยวเวลา5 นาทีครับมาใครเอาอะไรอีกไหมนะครับนะนี่ครับ 6,000 นะไป
ปิดไปครับพี่วินเนอร์มากด1มาครับพี่วินเนอร์ครับนะครับจัดไปครับพี่วินเนอร์ครับมายกไปเลยพี่นะครับนะต่อมาครับมาพระรอดวัดพระสิงห์ครับเขียวคกสวยแชมป์โลกนะพิมพ์หน้าหนูใหญ่ครับหน้าหนูใหญ่สวยแชมป์เขียวคกนะ2496ครับพี่เลี้ยงวิทย์ไม่ทันครับพี่ช้าไปนิดเดียวรูปหล่อพ่อทบ94ปีไม่ต่อโค้ดนะ 2,500 ครับมาตั้งปิดไว้2,500 ครับไม่ต่อโค้ดครับปี2516ครับรูปหล่อนะครับตั้งปิดไว้ที่ 2,500 มาพระครูสอน 1,500 นะครับนะนี่ครับต่อมาครับมาพระรอดวัดพระสิงห์ครับพิมพ์หน้าหนูใหญ่ครับสวยแชมป์นะครับเนื้อเขียวโคกครับตั้งปิดไว้ที่เอา 2,500 แล้วกันมาเขียวโคกเลยนะครับ 2,500 จบครับนะครับก็ทบพี่สมเป้จัดไปแล้วครับมา 2,000 มาขายพี่สมเป้แล้วกันครับมาโอ้โหไม่ทันเลยเนี่ยยอมก่อนพี่พอก่อนพี่คนอื่นจะไม่ได้แล้วนะเร็วจริงๆแรงจริงครับนะเป็นหลอดฉีดปิดตารุ่นเหลวนี่นะครับนะครับนะมานะครับนะพระรอดพิบุตรครับ 2,500 ครับมากด1มาครับนะครับนะอันนี้เป็นนะครับหล่อฉีดปิดตานะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับนะนี่ครับหล่อฉีดปิดตานะครับองค์เล็กนะครับหลวงปู่โตปลุกเสกประมาณปี21นะครับนะครับถ้าผมจำไม่ผิดปี21นะหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับนะหล่อฉีดปิดตาหล่อฉีดหลวงปู่โตนะครับนะนี่ครับหลังยันนะนะครับนะนี่ครับหลังยันนะองค์นี้นะครับจำนวนการสร้างประมาณ 5,000 องค์ครับตั้งปิดไว้ที่เอา 7,500 แล้วกันครับหลวงปู่โตนะครับนะนี่ครับพระครูสอนต่อ 2,000 แล้วนะครับสวัสดีพี่บุตรครับเฮงๆครับพี่ชายโอ้โหวันนี้ท่วมเลยนะพี่บุตรนะท่วมนะครับนะไม่ใช่กำไรท่วมนะน้ำท่วมบ้าน ออกมาไม่ได้ครับ FC รอเต็มเลยนะพี่บุตรวันนี้นะครับ FC รอแบ่งค่าพี่บุตรเต็มเลยผมก็รอไม่ปี23นะครับปิดตาเนื้อนวะพิมพ์ใบโพปี2523ปุโตปลุกเสกนะครับนะครับจำนวนการสร้าง 5,000 องค์นะครับลูกค้าปี23ตั้งปิดไว้ที่ 7,500 ครับนี่หล่อฉีดนวะหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีครับนะครับนะนี่ครับเนื้อนวะนะครับสวยๆครับลูกค้ามาครับมา 7,500 แล้วก็อันนี้เอา 17,000 แล้วกันมาเหรียญเสมาปุโตครับผิวไฟสวยแชมป์นะครับนะเอา 17,000 แล้วกันลดไป 1,500 17,000 แล้วกันพระครูสอนเอา 1,300 ได้ไหมครับเท่าทุนนะครับพระชัยพระครูสอนครับ 1,300 แล้วกันนะครับนะสมเด็จอันนี้เป็นสมเด็จปกโพหลวงปู่โตนะครับนะเนื้อผงน้ำมันครับนิยมนะพิศักดิ์ฮาเล่เอา 25,000 ครับองค์นี้ครับสวยแชมป์ครับตั้งปิดไว้ที่นะครับนะ 2,500 บาทครับองค์นี้ครับนี่ครับมานะครับนะ 2,500 ปิดตาจะขาดทุนปะวะเอาขายแล้วกันครับมาพิรตันกด1มาพิรตันครับนี้แม่งยุผมครูบาเอา 1,500 แล้วกันมาครูบาหลังยันน้ำเต้าครับ 1,500 ต่อ 1,100 แล้วพระครูสอนเอางี้นะผมขาดทุนแล้วเอา 1,200 แล้วกันมา 1,200 จบเลยพระครูสอนก่อนปิดไลฟ์ครับ 1,200 แล้วกันนะครับนะแล้วนี่เป็นเหรียญเนื้อทองคำครับอาจารย์เปลี่ยนครับหลวงปู่เปลี่ยนนะครับปัญญาธิโปครับนะครับนะวัดแม่แตงครับเชียงใหม่หนัก25 กรัมนะครับนะผมเอาราคาทองนะ 48,000 เนาะเอา 48,000 ครับราคาทองเลยนะขายราคาทองนะถูกปะวะราคาทองกันเคยคิดเลขไหนแอดมินมาครับนะครับนะผ้ายันพระโคกครับปี06จะไปแล้วครับลูกค้าเหลือ1 นาทีสุดท้ายเลยครับผ้ายันออกวัดพระโคกนะครับปี05นะครับใช้อยู่ประจำตัวครับเอาเท่าไหร่700นะผืน700พอ700 บาทครับผ้ายันพระโคกครับ25 กรัมนี่ราคาทองนะครับนะพระครูสอน 1,200 ครับให้พี่ลิงก์แล้วกันเนาะพี่ลิงก์ครับโหวันนี้พี่ลิงก์ไม่ทันเลยครับนะพี่ลิงก์บอกเซ็งเลยนี่นะครับ
หนัก25กรัมกว่านะครับ25กรัมกว่านะครับราคาทองตอนนี้ครับนี่ราคาทองปัจจุบันนะครับ29,450นะคูณ656คูณทอง 100% คูณ25กรัมนะครับตกอยู่ 48,200 ลูกค้าเห็นไหมผมเอา 40,000ท้วนแล้วกันขายถูกกว่าราคาทองนะครับนะเผื่อใครอยากได้ครับปกวัดกัลยาครับ2460เอา 11,000แล้วกันพี่โชคชัยเลี่ยมทองก็เลี่ยมทองก็ต้องมี 3-4 พันแล้วพี่นะครับพระไม่ถึงหมื่นครับพายัน700ให้พี่ลิงครับนะครับวัดพระโคนะครับพี่คาร์บอยไม่ทันพี่ลุงตั้มไม่ทันพี่อุทัยไม่ทันครับนะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวทวนรายการอีกทีนะเหรียญเซมาบุโต้ครับนะครับนะผิวไฟครับตั้งปิดไว้ที่17,000ครับ 17,000 บาท25กรัมครับพี่วิทยาราคาทองนะครับอยู่ที่ 42,898 บาทนี่อย่าไปนับไอตัวจุด full stop ผมนะครับนะเพราะผมคำนวณราคาทองครับเดี๋ยวคำนวณช้าๆให้ดูทองตอนนี้4ตอนนี้นะ 29,450 นะครับถ้าตอนนี้ 30,000 ก็แล้วแต่นะครับนะคูณ656คูณทอง 100% ครับแล้วคูณ25กรัมนะครับจริงๆเนี่ยผ้าเนี่ยหนัก25กรัมกว่านี่ผมเอา25กรัมท้วนๆพอนะครับ 48,200 กว่าบาท 48,200 กว่าผมเอา 48,000 พิวิทยาต่ำกว่าราคาทองแท้ทันนะครับนะเป็นเหรียญครบ7รอบนะครับนะครูบาศรีวิชัย1,200นั่นมาพี่ต้อมกำไร200นะครับนะโอเคครับนะครับปุตโต๊ะ 15,000 นะครับนะปกวัดกัลยานะครับ11,000 บาทครับ2460พร้อมเลี่ยมทองนะครับใครที่ชอบรายการไหนก็ทักข้อความเขียนแล้วกันนะครับนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้ครับลูกค้าครับนะครับนะโอเคครับมานะครับท่านไหนที่ปิดภายในไลฟ์สดน้องไปนะครับหลังจากจบไลฟ์สดนี้รบกวนทักข้อความเพจน้องชายหน่อยครับพี่ทีวีต้อมปิดครูบา1,200ครับท่านไหนที่ปิดภายในไลฟ์สดน้องไปนะครับหลังจากจบไลฟ์สดนี้รบกวนทักข้อความเพจน้องชายนะครับนะครับใครที่สะดวกโอนได้เลยนะครับวันนี้เอลำปางนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ